ครับก็เมื่อวานนี้ใช่ไหมเมื่อวานนี้นะครับกระทรวงการคลังมีการแถลงตัวเลขออกมาแล้วเราก็ได้คร่าวๆใช่ไหมเมื่อวานนะครับแต่ว่าพอไปดูนะตอนกลางคืนเนี่ยพอไปนั่งดูก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีตัวเลขที่น่าสนใจอยู่เยอะนะเมื่อวานนี้คุณพรชัยธีรเวชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ออกมาแถลงผลนะครับแถลงตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจในปีนี้นะครับบอกว่าเศรษฐกิจไทยในปี2567เนี่ยคาดว่าจะขยายตัวที่ร้อยละ 2.4 นะแล้วก็ช่วงคาดการณ์ที่ร้อยละ 1.9 ถึง 2.9 อันนี้ก็บอกว่าขยายตัวจากปี 2566 นะครับ 2566 เนี่ยก็คือขยายตัวได้เพียงร้อยละนะครับร้อยละ 1.9 เพราะฉะนั้นไปดู CG กันเลยดีกว่าแรงหนุนที่คาดว่าจะได้รับก็คือภาคการท่องเที่ยวนี่แหละค่ะที่เขามองว่าน่าจะเป็นแรงหนุนส่วนสำคัญเลยต่อเนื่องเลยนะคะรวมถึงบทบาทของนโยบายการคลังในช่วงที่เหลือของปีนี้ก็คาดว่าภาคการท่องเที่ยวปี 67 จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในไทย 35 ล้านคนขยายตัวร้อยละ 26.7 ต่อปีนะคะเศรษฐกิจไทยปี 67 คาดว่าจะขยายตัวได้ต่อเนื่องร้อยละ 2.4 เราได้ทำตารางเอามานะคะ GDP ปี 2565 2566 และ 2567 คือสีน้ำเงินเข้มสุดเลยนะคะลองขยายดูหน่อยได้ไหมครับบรรทัดแรกคือ GDP นะคะเอาเพจให้เต็มจอแบ็กกราวน์ยังไม่ต้องก็ได้นะครับลองดูสินะครับเราจะได้มาค่อยๆไล่นะครับไล่เรียงกันดูนะครับว่าวันนี้นะมีการถอดนะครับมาหลายตัวอยู่พอสมควรนะเอาเป็นว่าเนี่ยนะครับภาพแรกเลยเนี่ยเรื่องของตัวเลข GDP นะครับโอ้โหขอบคุณมากนะครับเป็น real GDP นะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นตัวเลขนะครับเปรียบเทียบปีต่อปีนะอย่างเช่นนะครับ GDP จริงของปี2565เนี่ยอยู่ที่ 2.5% นะอยู่ที่ร้อยละ 2.5% คือขยายตัวถามว่าต่ำไหมก็นะครับค่อนข้างต่ำมากด้วยนะพอมาถึงปี2566นะก็อยู่ที่ 1.9% นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ายังจำกันได้เนี่ยก็คือไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยตัวเลข GDP มันต่ำมากนะมันก็เลยฉุดให้ทั้งปีเนี่ยลงมาไม่ถึง 2% หลายคนก็ตกใจอุ้ยมันใช่เหรอนะครับเพราะปกติเนี่ยเคยเห็นแต่ว่านะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมีแต่จะทำให้ตัวเลขมันดีขึ้นตัวเลขมันสูงขึ้นจนทั้งหลายคนถามมันดีอย่างที่ท่านทำไว้จริงๆเหรอแต่นี่ปรากฏว่าดึงตัวเลขลงมานะครับแล้วก็ปรากฏว่ามกราปี2567นะครับวันนั้นเนี่ยก็คือทางกระทรวงการคลังก็มีการประมาณการใหม่ออกมาอยู่ที่ 2.8 แล้วก็ยังคุยเลยนะทำไมไม่ถึง3ถูกไหมไม่ถึง3แล้วถ้าบวก DW เข้าไปอีกเนี่ยนะครับ 2.8 ตอนนั้นเนี่ยถ้าบวก DW เข้าไปอยู่ที่ 1.2 ถึง 1.8 เนี่ยนะเอาให้ 1.8 เลยก็แล้วกันนะครับถ้า 1.8 เนี่ยมันก็เพียงแค่ประมาณสักเท่าไหร่เองซึ่งแค่ 4.6 แล้วมันก็ยังไม่ถึง 5 อยู่ดีแต่มันก็ดีขึ้นปรากฏว่ายังไม่ทันจะข้าม 3-4 เดือนเลยนะครับเมื่อวานนี้ออกมาปรับอีกนะเหลือเพียงแค่ 2.4 นะครับก็ถือว่าลดลงจากครั้งที่ผ่านมามาดูหน้าถัดไปนะครับหลายคนอาจจะถามนะครับว่านะครับณรงค์นี่ดัดจริตจังทำไมต้องเอาภาษาอังกฤษไม่ใช่อันนี้เนี่ยเป็นรีพอร์ตหรือเป็นรายงานของทางกระทรวงการคลังนะครับผมก็เลยมีคำถามที่กระทรวงการคลังว่ากระทรวงการคลังครับประเทศไทยเนี่ยใช้ภาษาไทยเป็นภาษาราชการมิใช่หรือครับแล้วทำไมท่านถึงทำตัวเลขนะครับทำรีพอร์ตออกมาเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับเอาล่ะณรงค์ที่พอจะได้บ้างเนี่ยนะครับก็บอกว่าบรรทัดแรกเนี่ยนะครับก็คือตัว C นะก็คือการใช้จ่ายนะครับเป็น real private consumption ก็คือเป็นการใช้จ่ายภาคเอกชนภาคประชาชนเนี่ยนะครับปี65อยู่ที่ 6.2 ปี66ปีที่แล้วเนี่ยทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒน์และนะครับกระทรวงการคลังเองก็ยอมรับนะว่าไอ้การใช้จ่ายภาคเอกชนเนี่ยนะครับมันขยายตัวเพิ่มขึ้นแล้วสุดท้ายแล้วกระทรวงคลังก็ยอมรับตัวเลขนี้ว่ามันขยายตัวขึ้นถึง 7.1% นะแต่ว่าพอมกราคมที่ผ่านมากระทรวงคลังบอกมันน่าจะลดลงแล้วล่ะเหลือแค่ 3.3 แล้วก็มาปรับใหม่เมื่อวานนะครับเอาเป็นว่าการบริโภคภาคประชาชนเนี่ยปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 3.5 เท่านั้นเองนะครับทีนี้มาดูบรรทัดถัดมานะครับก็คือ real public consumption อันนี้เป็นการใช้จ่ายภาครัฐการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยนะครับปี65เนี่ยอยู่ที่ 0.1 นะหูมันน้อยมากนะเพราะหลังโควิดไงรัฐบาลต้องนำเงินไปใช้โควิดหมดไงน้องงามนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยมันก็จะลดลงทีนี้พอมาปี66นะครับมันก็ค่อยๆใช้จ่ายมาเรื่อยๆแต่อย่างที่บอกว่า
นะครับพอมีรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยตั้งแต่ประมาณกันยายนเนาะนะครับกันยายนนี่ก็เป็นปลายไตรมาสที่2แล้วปลายไตรมาสที่2นะครับปรากฏว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยเข้ามานะครับก็แทนที่จะใช้จ่ายนะครับแต่เปล่านำเงินที่มีอยู่เนี่ยไปช่วยเหลือเกษตรกรไงทำดีไงไปช่วยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดปลูกข้าวแล้วก็ปลูกอะไรปลูกมันนะครับมันสำปะหลังรวมทั้งอ้อยใช่ไหมที่เราเคยคุยกันบอกว่าโอ้โหมันสำปะหลังเนี่ยใช้เงินไปอุดหนุนนะเขาใช้คำว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรจำได้ใช่ไหมใช่แล้วก็บอกมันสำปะหลังเนี่ยนะครับของประเทศไทยเนี่ยเขาแย่งซื้อหัวชนกันนะปรากฏว่ารัฐบาลเนี่ยเอาเงินไปอุดหนุนเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรไงให้แบบเกษตรกรมีความมั่นใจว่าเฮ้ยรัฐบาลชุดนี้ดูแลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยมันเลยติดลบไปที่ 4.6% นะครับแล้วก็ปรากฏว่าพอมาถึงมกรานะครับกระทรวงคลังก็บอกอ้าวถ้างั้นการใช้จ่ายภาครัฐเอาขึ้นมาสัก 1.4 ก็แล้วกันแล้วก็เมื่อวานนี้เหลือ 1.9 ถามว่าทำไมมันแค่ 1.4 กับ 1.9 ทำไมมันน้อยจังเหตุผลที่มันน้อยนะครับสำนักวิจัยเศรษฐกิจในต่างประเทศที่เขามองประเทศไทยเข้ามาเนี่ยนะครับเขามองตั้งแต่ปลายปีที่แล้วว่าในปี 2567 กับปี 2568 เนี่ยรัฐบาลไทยจะไม่มีเงินใช้จ่ายเงินลงทุนก็จะไม่มีเราก็อ่านต่อไปว่าทำไมเขาถึงวิจัยทำไมเขาถึงวิเคราะห์มาแบบนั้นนะครับเขามองว่าเป็นเพราะนโยบายของรัฐบาลเนี่ยนะครับจะนำเงินที่มีอยู่เนี่ยไปใช้ในเรื่องของอะไรนะประชานิยมไปแจกประชานิยมไงโดยเฉพาะยิ่งไอ้ DW นี่แหละนะครับก็คือ Digital Wallet นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการใช้จ่ายภาครัฐนะที่เขาดูกันเนี่ยนะครับว่ามันจะลดลงยกเว้นรายจ่ายประจำนะเรื่องเงินเดือนอะไรต่อเดี๋ยวเราจะดูกันต่อไปเพราะมันฟิกอยู่แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะดูกันต่อไปทีนี้ลงมาบรรทัดที่3นะครับ Real Private Investment ก็คือการลงทุนภาคเอกชนปี 65 เนี่ยทำเป็นเล่นไปเพิ่งจะส่างจากโควิดใหม่ๆเนี่ยโอ้โหการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยมันบวกขึ้น 4.7% นะเยอะนะเยอะมากนะครับแล้วก็พอปี 66 เนี่ยมันลงมาเหลือ 3.2 ก็ยังพอรับได้นะครับแต่ว่าเมื่อมกราคมที่ผ่านมากระทรวงคลังบอกว่าการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 3.2 แต่เมื่อวานเนี้ยนะครับเพิ่มขึ้นมา 3.7 เหตุผลที่เพิ่มจาก 3.2 เป็น 3.7 เนี่ยก็เป็นเพราะว่างบประมาณปี 2567 เนี่ยประกาศใช้แล้วไงก็น่าจะการลงทุนน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าในส่วนการลงทุนภาครัฐดูติดลบนะดูสิติดลบ 65 ติดลบ 66 ติดลบนะครับแต่67ก็ขึ้นมาค่ะมกราคม67 มกราขึ้นมาแต่พอบอกว่างบประมาณออกปั๊บจาก 3.1 เหลือ 0.6 เกือบจะติดลบแล้วเหลือ 0.6 ใช่ไหมเหตุผลเพราะอะไรครับเงินที่มีอยู่เอาไปใช้ที่ Digital Wallet ใช่ค่ะถูกไหมครับทีนี้ถามว่านะครับการส่งออกสินค้าและบริการเป็นยังไงบ้างนะครับ65เนี่ยอยู่ 6.1 66เนี่ยเหลือแค่ 2.1 นะมกราเนี่ยคาดการณ์ว่าทั้งปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 5.5 แต่ปรากฏว่าเมษาเนี่ยเหลือ 4.0 โอ้โหอันนี้น่าสนใจนะบอกที่เหลือ 4.0 เนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นมันลงมาเลยนะครับบอกว่าประเทศไทยเนี่ยผูกติดกับการค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะครับประมาณ 70% กว่าของ GDP นะถ้าไม่มีการส่งออกขายสินค้าไม่ได้ก็จะไม่มีการผลิตไม่มีการผลิตก็จะไม่มีการจ้างงานไม่มีการจ้างงานก็จะไม่มีเงินในกระเป๋าเพราะฉะนั้นเนี่ยสโลแกนของท่านภูมิธรรมหรือว่าของรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับในยุคที่ผ่านๆมาว่ารักษาตลาดเดิมเพิ่มตลาดใหม่เนี่ยแสดงว่าประสิทธิภาพมันถดถอยใช่ไหมนะครับประเมินไว้ 5.5 เนี่ยหรือ 4.0 เนี่ยคุณขายของไม่ได้แล้วคุณจะทำยังไงอันนี้มีประเด็นมากนะครับแล้วก็การนำเข้าสินค้าและบริการล่ะนะครับอันนี้ก็จะลดลงนะมกราคมเนี่ยนะครับเดิมทีเดียวประเมินไว้ 5.4 แต่ว่าเมษาเนี่ยหรือ 2.8 ทีนี้การนำเข้าสินค้าและบริการเนี่ยนะครับเราต้องไปดูอีกว่าการนำเข้าเนี่ยเป็นสินค้าทุนกึ่งทุนนะครับหรือว่าสินค้าฟุ่มเฟือยถูกไหมอันเนี้ยนะครับเดี๋ยวค่อยๆไปเจาะดูกันแล้วกันไปหน้าถัดไปครับวันนี้ขอพูดเยอะหน่อยกันแล้วกันนะเรื่องนี้นะครับเพราะสนใจมากนะครับไปดูหน้าถัดไปอันนี้ก็คือทั้งหมดละนะครับมีเรื่องของดุลการค้านะครับมีเรื่องของ Export Import นะครับมีเรื่องของนี่แหละนะครับมีเรื่องของเทรดบาลานซ์มีเรื่องของดุลการค้าไม่เป็นไรนะครับไปหน้าถัดไปเลยครับไปดูเครื่องชี้การบริโภคภาคเอกชนเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มต่างๆไปหน้าถัดไปครับ
ปริมาณจำหน่ายรถยนต์นั่งรถจักรยานยน ไป ต์ หน้าถัด ที่ ไปครับ จดทะเบียนใหม่นะคะปริมาณการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภครายได้เกษตรกรนะคะ ครับ ที่แท้จริงด้วยค่ะ คืออันนี้ครับ ไตรมาสหนึ่งของปี 66 และไตรมาสหนึ่งของปี 67 ค่ะ คือที่มันแหว่งเนี่ย ค่ะ นะผมไม่อยากใส่ทั้งหมด ถ้าใส่ทั้งหมดแล้วรับรองตายนะครับก็คือตาลายเอาเป็นว่าเนี่ยนะครับก็พยายามนำตัวเลขนะครับ ค่ะ ระหว่างไตรมาสแรกของปีนี้กับไตรมาสแรกของปีที่แล้วเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะครับมาดูบรรทัดแรกเลยนะครับเครื่องชี้การลงทุนภาคเอกชนเนี่ยไอ้ปริมาณการนำเข้าสินค้าทุนเนี่ยนะก็ปี2566เนี่ยไตรมาสแรกเนี่ยติดลบ 4.7% น้องอามแต่ว่าปีนี้เนี่ยไตรมาสแรกปีนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นถึง 16.6 16.6 การนำเข้าสินค้าทุนเนี่ยมันหมายความว่าสินค้าทุนเนี่ยนำเข้ามาเพื่อการผลิต ค่ะ จะผลิตเพื่อการส่งออกหรือจะผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศเนี่ยนะครับอันนี้คือสินค้าทุนนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะแล้วก็ต้องมีคำถามตามมาว่าเอ๊ะถ้าแบบนำเข้าสินค้าทุนเพิ่มขึ้นมาได้10 กว่า%แบบนี้เนี่ยเศรษฐกิจในประเทศไทยมันจะไม่ดีเลยเหรอในเมื่อมันมีการผลิตมีอะไรต่ออะไรถูกไหมครับนี่ค้างไว้ก่อนไม่เป็นไรอันที่2การปริมาณการจำหน่ายรถยนต์เชิงพาณิชย์ ค่ะ อันเนี้ยเชิงพาณิชย์เนี่ยสรุปว่าน่าจะเป็นปิกอัพนะครับเอามาทำมาหารับประทานกันนะครับ Q1 ก็คือไตรมาสแรกปีนี้เปรียบเทียบกับไตรมาสแรกปีที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าไตรมาสแรกปีนี้เนี่ยลดลง 29.7% นะแล้วคุณบอกว่าเกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ยังไงนะอันนี้น่าสนใจมากนะครับส่วนเครื่องชี้การลงทุนด้านก่อสร้างบอกภาษีจากการทำธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์ โอ้นี่ติดลบเยอะเหมือนกันนะคะ ใช่ไตรมาสแรกปีที่แล้วอย่างที่น้องอาร์มว่าไตรมาสแรกปีที่แล้วเนี่ยบวกมา 19.3 แต่ปีนี้เนี่ยติดลบ 11.5 ไปกลับนี่ 30% เลยนะครับถามว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับเครื่องชี้การลงทุนก่อสร้างเนี่ยอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในเมื่อรัฐบาลเนี่ยนะครับกระตุ้นมีมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยแสดงว่ามาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม ค่ะ นะครับแล้วก็มันใช้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่านะครับประชาชนเนี่ยหรือผู้บริโภคเนี่ยหมดแรงที่จะซื้อแบงค์ไม่ปล่อยกู้อันนี้เลยมีประเด็นนะครับแล้วก็ไปดูปริมาณการจำหน่ายปูนซีเมนต์อันนี้มันรีเลทกันพอดีนะครับมันสอดคล้องกันการจำหน่ายปูนซีเมนต์เนี่ยลดลงถึง 9.1% ก็แสดงว่าไม่มีโครงการนะครับดัชนีราคาวัสดุก่อสร้างก็ติดลบ 1.1% อันนี้ชัดเจนมากเลยเพราะฉะนั้นหมวดของอสังหาริมทรัพย์จบข่าวนะครับในไตรมาสแรกของปีนี้ หมวดรถยนต์นะคะแล้วก็หมวดการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะนะครับการภาษีมูลค่าเพิ่มณราคาคงที่ต้องทำดูสิเพิ่มขึ้นมาจากไตรมาสแรกปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 0.5 ไตรมาสแรกปีนี้ขึ้นมา 0.9 ขึ้นมากับ 100% นะขึ้นมาก็แสดงว่าการค้าขายยังเซ็งลีฮ้ออยู่ก็คือยังขายได้ถูกไหมระบบเศรษฐกิจมันไม่ดีเหรอหรือยังไงไปดูปริมาณการจำหน่ายรถยนต์นั่งรถยนต์เนี่ยติดลบค่อนข้างสูงเลยนะคะอันนี้ชัดเจน 15.3%เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือกู้ไม่ผ่านไงแล้วรถยนต์เนี่ยซื้อมาถามทำอะไรว่าโกโก้เอาไว้แบบไปทำงานอะไรต่ออะไรไม่ได้มาทำมาหากินแล้วรถกระบะคือขายออกยากด้วยตอนนี้ขายยากแล้วอีกตัวหนึ่งดัชนีตัวหนึ่งที่เราเคยคุยกันถูกไหมว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยมันน่าสนใจมากเพราะมันดัชนีชี้วัดรายได้ของคนระดับรากหญ้าถูกไหมนะครับปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ปีที่แล้วยังดีอยู่ 13.5 แต่พอมาปีนี้ติดลบไป 10.2 มันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคการนำเข้านะสินค้าอุปโภคบริโภคนี่ก็ถือว่าอาจจะเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยล่ะนะครับก็ติดลบอยู่ที่ปีแล้วติดลบ 0.8 ปีนี้ติดลบ 0.7 มันก็พอๆกันก็แสดงว่าคนไทยนะครับเริ่มรู้ตัวแล้วว่าใช้สินค้าฟุ่มเฟือยมากไม่ได้นะครับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ว่าไปนะครับทีนี้มาดูนะครับดัชนีเรื่องเกษตรกรรมอุตสาหกรรมต่างๆนะคะเนี่ยอันเนี้ยมันก็ชี้วัดได้นะเกษตรกรตอนนี้ทุกคนดีหมดไฟฟ้าหน้าใสไหมใสอะไรล่ะคะติดลบอยู่ 4.9% ติดลบ 4.9 ตัวเลขนี่ไม่เคยมีใครเห็นนะเพิ่งมีการเปิดออกมาเนี่ยนะแล้วบอกว่าโอ้โหราคาสินค้าดีไอ้โน่นดีไอ้นี่ดีไอ้นั่นดีดูสิดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรติดลบนะครับจากที่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับบวกอยู่ 2.2 ปีนี้ติดลบ 4.9 ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับติดลบเพิ่มขึ้นปีแล้วติดลบ 2.1 ปีนี้ติดลบ 2.9 นะครับอัตราการใช้กำลังการผลิตเห็นแล้วตกใจนะครับcapacity เครื่องจักรเนี่ยนะครับการใช้กำลังการผลิตเนี่ยปีแล้วเนี่ยอยู่ที่ 64.2 แต่ปีนี้ต่ำ 60หมายความว่าไงอุตสาหกรรมแทบจะไม่มีการผลิตนะหรือว่าผลิตน้อยมากนะครับไปดูหน้าถัดไป
นะค กา รับ รว่างงาน นะอัตราการว่างงานดูสิเท่าเดิม เท่าเดิม ไม่ได้ดีขึ้นหรือไม่ลดลง ตามมาตรา 33 นะคะปีนี้ก็ 1.78% นะครับก็ถือว่าก็ไม่ได้ลดลง ค่ะ แล้วมันแย่ยังไงเนี่ยเศรษฐกิจอ่ะ โอ้ มันแย่ถึงขนาดแบบ 2.6 เลยเหรอ ถึง 2.4 เลยเหรอ มาดูตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเนี่ยค่ะ ฮึ ติดลบ 0.78% ไปดูเงินเฟ้อหน่อยสิ นะคะ ไปดูหน้าสุดท้ายหน่อยนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องชี้เพราะทางการคลังก็ไม่เป็นไรนะครับว่าไป ค่ะ นะครับเป็นการใช้จ่ายเป็นอะไรต่อมิอะไรนะครับ แล้วก็ไปดูนะเนี่ยไปดูหน้าสุดท้ายเลยก็ได้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศ ตอนเนี้ยเขามีคำถามมันเยอะมากว่านะครับหลังจากเทศกาลสงกรานต์ผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวเป็นไงบ้าง นะครับจะกลับมาเหมือนเดิมไหมมันจะดีไหมนะครับเพราะว่าถ้าไปดูนะครับมีอยู่หน้าหนึ่งอะ ค่ะ นะที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวมันลดลงอะนะครับลดลงเยอะมากด้วยนะครับไม่ใช่ลดลงน้อยนะดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไงว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับขอดูหน้า7นะพี่เดชขอดูหน้า7นะครับถ้า หน้า ดู 7 ตัวเลขนัก ดูสิ อ่า ไตรมาสแรกน้องงามดูคุณผู้ชมดู ปี 66 นะคะ ปี 66 เนี่ยมาเป็นพันนะ เท่าไหร่ 1,237.4% ปีนี้เหลืออะไร 43.5% หรือว่าปี 66 มันช่วงสถานการณ์โควิด พอเปิดประเทศหลาย ๆ ประเทศแล้วเขาก็กลับมาเที่ยว ไม่ใช่ แต่ปีนี้เขาก็ประเมินตั้งเป้ากันเอาไว้นะว่ามันจะต้องได้มากกว่าปีที่ผ่านมา นั่นไงมันต่ำกว่าตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับนะอันนี้ก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมันต่ำกว่าตั้งกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็บรรทัดสุดท้ายเนี่ยจำนวนผู้เยี่ยมเยือนชาวไทยเนี่ยหมายถึงว่านักท่องเที่ยวไทยด้วยกันเองไทยเที่ยวไทยเนี่ยปีแล้ว 36%ปีนี้เหรือ 8.6 ไม่อยากเที่ยวแล้ว ก็เงินไม่มีไง มันดูแปลกๆนะแล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะต้องมีคำอธิบาย ค่ะ ที่มันละเอียดละออมากกว่านี้ ขนาดว่าหลาย ๆ ประเทศที่ไทยยกเว้นวีซ่าให้แล้วนะคะ อืม ก็ยังไม่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเลยนะ อืม หรือว่าการแข่งขันมันสูงในประเทศในโลกของเรา นั่นแหละสินะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าตั้งแต่ทำข่าวเศรษฐกิจมา 3-40 ปี ค่ะ ผมไม่เคยเห็นนะว่าจริง ๆ แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเนี่ยนะครับพยายามทำไม่ใช่ใช้คำว่าพยายามไม่ได้ถอนคำพูดนะครับมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศที่ต่ำขนาดนี้อะมันจริงหรือเปล่ามันใช่ไหม มันดูติดลบไปหมดเลยนะ มันดูแบบลบทุกสิ่งอย่างแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับก็ทุกสิ่งอย่างนี้ก็คือเป็นการสร้างรันเวย์ไง ค่ะ สร้างรันเวย์ไว้ดิจิทัลวอลเล็ตไงDW กำลังจะมา เดี๋ยว ไง มาปุ๊บนะเศรษฐ มา กิจ ปุ๊บ ดี โอ้โห เลย ไปเลยอะไรประมาณนี้ 500,000 ล้านบาท มันใช่ป่ะมันดูแปลกๆนะคือประเทศไทยไม่ใช่ของเล่นของใครนะครับแล้วก็ประเทศไทยไม่ใช่ของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งที่ข้าราชการประจำเนี่ยนะครับจะเอาไปถวายนะไม่ได้นะครับต้องช่วยกันดูนะช่วยกันสอดส่องนะครับดูตัวเลขเศรษฐกิจเหล่านี้แล้วเนี่ยอยากคิดว่าโหนรงค์มาพร่ำอะไรว่าวันนี้นะครับ ค่ะ ดูแต่ละรายการนะครับดูแต่ละสื่อที่เขานำเสนอนะครับเขาไม่ลงรายละเอียดแบบนี้นะเขาไม่เจาะแบบนี้นะครับก็คือจะรายงานผ่านไป แล้วให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปอ่านกันเอง ถามว่ามีใครอ่านบ้างมีใครดูบ้างไม่มีแล้วครับ ตัวเลขมันยิบย่อยไง มันเยอะมากนะเนี่ยถึงขนาดแบบต้องแบบโบไว้อะแปะไว้ไม่ให้มันสับสนไงเพราะดูตัวเลขแล้วถ้าเพ่งดูอย่างจริงจังเนี่ยนะครับมันไม่มีอะไรแต่ถ้าดูแบบลวกๆมันจะสับสนมากนะครับอันนี้ก็นะครับมาอธิบายกันแล้วกันนะครับมาลงในรายละเอียดกันของสำหรับตัวเลขของกระทรวงคลังเมื่อวานนี้ครับ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ